ครับผมช่างเมย์เฮโลครับผมสวัสดีครับวันนี้มีตัวนี้เป็นกล่องจับสกิดครับจับสกิดหน้าธรรมดาครับผม3 แจ็คสามารถจับขึ้นนินจาขึ้นตลาดขึ้นเบอร์ 5ได้ครับผมตัวนี้3 แจ็คจับได้3ขึ้นตัวนี้เป็นกล่องเฉพาะของตัวนี้นะครับกล่องที่มากับลูกตัวนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวนี้เป็นสกิด6นะครับเดี๋ยวผมหงาย6นะปึ๊บเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆเอาขึ้นอีกเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นกล่องลับของลูกตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวจับนะครับเอาสมมติผมเอาตัวนี้มาจับสกิดตัวนี้เห็นไหมครับดูไฟนะเห็นไหมครับจับได้เลยนะตัวนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาชุดใหม่ให้ดูนี่เป็นสกิดชุดใหม่จับได้ทุกชุดนะครับผมอันนี้เป็นชุดใหม่ชุดของตัวนี้เห็นไหมครับจับได้เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้คือตัวจับตัวนี้คือกล่องของคือชุดตัวนี้ครับผมใครเนี่ยนะครับดูใกล้เลยตัวนี้เป็นตัวจับตัวนี้เป็นตัวรับเห็นไหมครับเห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหมครับจับได้นะครับตัวนี้เป็นตัวจับสกิดสมมุติเอาชุดนี้ออกชุดนี้วางไว้ตัวนี้ปึ๊บชุดนี้เข้ามาเห็นไหมครับจับได้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ฐานมันเด้งเลยว่ะฐานไม่ดีแฮะนี่ก็ได้เห็นไหมครับตัวนี้มาเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเขย่าให้ดูนะครับลองเขย่าให้ดูตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มี6นี่ครับมี6นี่ตัวจับสกิดตัวจับของเราเนี่ยส่งมาบอกว่ามี6นะครับตัวนี้เป็นตัวรับเห็นไหมครับมี6เปิดนี้ก็มี6ครับผมนี่ครับกล่องจับสกิดของเราตัวนี้สามารถเอาไปจับสกิดใครที่เล่นสกิดอยู่เอาไปจับได้เลยครับตัวนี้จับได้สบายเลยครับผมใครอยากได้ก็ทักมาครับช่างเมย์ไฮโลครับผมเบอร์โทรก็0928900185ครับผมสวัสดีครับ